ถ้าเริ่มต้นเลยครับตอนแรกไม่รู้จักเลยตอนแรกหาข้อมูลไม้ไผ่ทั่วไปก็เจออาจารย์นู่นนี่นั่นเจอมหาลัยแล้วก็รู้จักเบมบูสลัดเพราะว่าก็เจอมีกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งที่มหาลัยธรรมศาสตร์มีสตูดิโอไม้ไผ่ตอนนั้นผมเจอสตูดิโอไม้ไผ่ธรรมศาสตร์ก็เลยว่าเด็กมหาลัยแล้วแบบรุ่นเดียวกันเขาน่าจะแบบน่าจะร่วมอยากจอยกับเราอยู่ๆเหมือนโชคชะตามาอีกครั้งครับมีแบบเพจหนึ่งทักมาครับสวัสดีครับผมบอลจากเบมบูสลัดนะครับแล้วก็ให้ความสนใจแล้วก็เริ่มรู้จักกันตอนนั้นแล้วก็จนได้มาชักชวนแล้วก็ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งในการทำความฝันของเพื่อนๆด้วยถึงผมจะเป็นแบบแค่ส่วนเล็กส่วนน้อยแต่รู้สึกว่ามันเป็นแบบการเจอตัวตนใหม่ของตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้ทำงานร่วมกับเบมบูสลัดตอนที่ผมเป็นผู้จัดโครงการพัฒนาชุมชนชาวอาขาแล้วก็พอได้อยู่กับเพื่อนตอนแรกเชิญมาเป็นที่ปรึกษาเฉยแต่ว่าไม่รู้เป็นโชคชะตาอะไรของเราก็มีความสนิทกันแล้วก็เพื่อนๆก็ทำให้ผมแบบหลงรักตัววัสดุชนิดนี้ก็คือไม้ไผ่มากขึ้นคือก่อนหน้านี้ผมตั้งแต่เด็กๆแล้วที่บ้านทำงานไม้ก็มีความชอบงานไม้อยู่แล้วแต่พอเราได้มารู้จักไผ่มากขึ้นตอนแรกแบบเรามี mindset แค่ว่าไผ่มันก็ชั่วคราวเดี๋ยวมอดกินปี2ปีก็พังอย่างดีก็เป็นกระท่อมอะไรพวกนี้แต่ปรากฏว่ามันพอได้มาอยู่กับเพื่อนได้มาเรียนรู้แล้วก็ได้ลงมือศึกษาด้วยตัวเองด้วยแล้วก็เห็นทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศที่กำลังเริ่มกันพัฒนาเรื่องนี้ก็เลยแบบรู้สึกว้าวกับมันมากๆมันเหมือนงานศิลปะชิ้นหนึ่งคือไผ่เราไม่สามารถที่จะแบบเหมือนมาหาค่ากลางเหมือนวัสดุสมัยใหม่ได้เหล็กทุกเส้นต้องเท่ากันแต่ไผ่มันคือต่อให้เป็นไผ่ชนิดเดียวกันอายุเท่ากันแต่อยู่คนละกอก็อาจจะไม่เหมือนกันคนละลำก็อาจจะไม่เหมือนกันมันเหมือนกับการที่ผมพัฒนาการศึกษาพัฒนาเด็กแต่ละคนมีความไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถใช้วิธีการที่ผลิตสินค้าเหมือนกับการก่อสร้างทั่วไปงานสถาปนิกทั่วไปที่มันจะเป็นแบบขั้นตอนแล้วก็รูปแบบตายตัววันรู้สึกว่างานไม้ไผ่กับงานพัฒนาคนมันมีความเหมือนกันแต่ละคนไม่เหมือนกันทุกงานมีการเกิดสิ่งใหม่ขึ้นตลอดแล้วเราก็จะเอาการเรียนรู้พวกนั้นมาคุยกันมาพัฒนาต่อยอดกันมันนึกถึงคำว่า long life learning คือมันไม่มีจุดสิ้นสุดที่เราจะเรียนรู้กับตัวของมันครับความเป็นเพื่อนแล้วก็ความอิสระในการทำงานแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนมาด้วยแบบความหลงไหลในสิ่งนี้แล้วก็มันเหมือนว่าเบมบูซอรัสสตูดิโอเป็นแบบกลุ่มเด็กที่รวมตัวกันเพื่อแบบมาทำเป้าหมายอันยิ่งใหญ่สักอย่างนึงถึงแม้ว่ามันความเป็นไปได้มันจะค่อนข้างยากแล้วก็ท้าทายมันเหมือนว่ายุคนี้มันก็มีคนพยายามศึกษาไดโนเสาร์อย่างทั้งที่มันสูญพันธุ์ไปแล้วแต่เราก็พยายามที่จะรื้อฟื้นไม้ไผ่ให้มันกลับมาในรูปแบบของใหม่โดยที่ไม่ได้ลืมของเดิมเพราะว่าหลายๆคนก็เริ่มที่จะไม่ได้สนใจตัววัสดุนี้มานานแล้วฟีลเหมือนมาทำภารกิจอะไรบางอย่างอยู่เพื่อเติมเต็มให้กับกันและกันครับไผ่มีความเป็นตัวของตัวเองแล้วคนของเราก็มีความเป็นตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นการจะมาทำงานร่วมกันได้ดีมันต้องเข้าใจซึ่งกันและกันทีมนั้นถึงได้เวิร์กไม้ไผ่ก็เหมือนกันเราต้องเข้าใจตัวมันให้ดีเข้าใจว่าถ้านายเป็นแบบนี้นายโค้งได้ดีนายรับแรงดึงได้ดีนายควรไปอยู่จุดไหนแล้วการพยายามที่อยากเข้าใจไผ่นี่แหละก็คือการที่ซอรัสพยายามศึกษามันลงมือทำมันแล้วก็แลกเปลี่ยนกระจายเข้าไปสุดท้ายภาพที่อยากเห็นที่สุดก็คือการที่มาแบ่งปันความเข้าใจไผ่ของแต่ละคนแล้วก็เดินหน้าแล้วก็รันวงการไปด้วยกันอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าไผ่มันเป็นศิลปะก็คือเรายังรู้น้อยกับตัวไผ่น้อยมากเช่นในไทยตอนนี้มีไม้ไผ่อยู่หลายชนิดแล้วก็แต่ละชาวบ้านแต่ละชาติพันธุ์การใช้ไม้ไผ่มานานอย่างเช่นภาคเหนือคือมีไผ่เยอะมากแต่ยังมีไผ่ที่ยังไม่ได้ค้นพบในทางวิทยาศาสตร์ยังไม่มีชื่อวิทยาศาสตร์อีกเยอะมากแล้วก็เหมือนผมเป็นคนชอบพืชชอบศึกษาเรื่องพฤกษศาสตร์การแบ่งโครงสร้างมันก็จะมีแบบไม้ยืนต้นมีเนื้อไม้อายุยืนไม้ล้มลุกไม่มีเนื้อไม้อายุสั้นไม้เลื้อยไม้เถาไม้พุ่มอย่างนี้ครับแต่ว่า
ไผ่เนี่ยมันมีความแบบ มันไม่ได้แบบชัดเจนใน5 กลุ่มนั้นอ่ะคือถามว่ามีแนวไม้ไหมมีคือมันเป็นตระกูลหญ้ามันน่าจะแบบจัดเป็นไม้ล้มลุกแต่ปรากฏว่ามันอายุยืนเท่ากับไม้จริงไผ่แบบบางสายพันธุ์อยู่ได้เป็น100 ปีแล้วก็ออกดอกครั้งเดียวตายก็เหมือนกับหญ้าเหมือนข้าวออกดอกครั้งเดียวก็ตายเหมือนกันแต่ไผ่กว่าจะออกดอกก็คืออย่างต่ำๆก็30-40 ปีมันก็เลยแบบรู้สึกว่าการทำไผ่มันก็คือเปรียบเทียบกับความเป็นศิลปะของแต่ละคนเพราะนั้นมันยังยากที่จะเข้าใจแต่ก็มันก็ไม่ได้ยากเกินไปที่จะทำความเข้าใจมันตัวผมผมคิดว่าอยากให้คนเข้าถึงตัววัสดุนี้มากขึ้นคือเราโดยเฉพาะคนในเอเชียก็จะอยู่กับไม้ไผ่มานานแล้วคือไผ่เป็นพืชที่มหัศจรรย์มากมันไม่ใช่ไม้ยืนต้นมันคือหญ้าชนิดหนึ่งแต่มันก็ไม่ใช่หญ้าแล้วก็มนุษย์เราก็อยู่กับพืชตระกูลหญ้าเราขาดหญ้าไม่ได้โดยเฉพาะข้าวแล้วตอนนี้เหมือนกันเราก็อาจจะขาดไผ่ไม่ได้ในโลกของอนาคตที่เกี่ยวกับความยั่งยืนมุมมองต่อไม้ไผ่ในอนาคตคือทั้งผมแล้วก็ทั้งหลายๆคนในโซลัสก็รู้สึกว่าอยากให้คนเข้าถึงมันมากขึ้นแล้วก็ส่วนตัวผมเองผมชอบคำหนึ่งว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าไม้ไผ่เป็นวัสดุของคนจนวัสดุที่แบบสำหรับทำเพลิงชั่วคราวเพราะฉะนั้นคนที่กำลังทรัพย์น้อยก็จะเลือกที่จะใช้ไม้ไผ่แต่ผมมองไว้ว่าเราอยากให้ไม้ไผ่มันเข้าถึงคนทุกชนชั้นทุกคนสามารถเลือกใช้ไม้ไผ่ตัวนี้ได้คือไม้ไผ่มันสามารถยืดหยุ่นได้ทั้งคนที่อยากได้ให้มันอลังการหรือคนที่อยากได้ให้มันแบบเพียงพอต่อการใช้งานแต่สุดท้ายแล้วผมว่าการที่มนุษย์ได้กลับมาอยู่กับวัสดุที่มาจากธรรมชาติมันมันได้ให้เราได้ทบทวนว่าสุดท้ายแล้วเราก็เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งเล็กๆที่มาจากธรรมชาติเหมือนกันเพราะเราหนีห่างมันไปไม่ได้เราก็ต้องวนกลับมันมาอยู่ดีเหมือนตอนนี้เราพยายามจะใช้เหล็กใช้คอนกรีตแล้วสุดท้ายมันก็เจอเรื่องสภาวะโลกร้อนเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมเพราะนั้นสิ่งที่จะกลับมาทดแทนได้ก็คือจุดเริ่มต้นที่มนุษย์ได้ค้นพบนี่แหละครับ